วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมกระชับมิตรทีมชาติระหว่างโปรตุเกสพบกับชิลีครับนี่คือเกมรองสุดท้ายของทัพฝอยทองก่อนลุยศึกฟุตบอลโลกโดยหลังจากจบเกมวันนี้ลูกทีมของโรเบโต มาร์ติเนสจะมีคิวอุ่นเครื่องกับไนจีเรียในวันพุธหน้าก่อนออกเดินทางไปอเมริกาเกมนี้เป็นโอกาสของแท่งสำรองเนื่องจากนูโน่ เมนเดสวิติงญาโชอัล เนเวสและกอนซาโล รามอสจะได้พักหลังช่วยเปอาเชคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกโดยแดนกลางวันนี้บรูโน่ แฟร์นันเบร์นาร์โด ซิลวาและซามูจะลงสตาร์ตตัวจริงเพื่อสนับสนุนเลอาคอนไซซาและคริสเตียโน โรนัลโดทางด้านชิลีปัจจุบันรั้งอันดับ 54 ของโลกและพลาดตั๋วฟุตบอลโลก 3 ครั้งติดต่อกันโดยตอนนี้คุมทัพโดยนิโคลัส กอร์โดวาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2025 สำหรับโรนัลโดฟุตบอลโลกครั้งนี้น่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของเขากับทีมชาติหลังอกหักตกรอบ 8 ทีมใน 2 รายการหลังสุดครั้งนี้เขาตั้งเป้าไปที่แชมป์โลกดังนั้นเกมวันนี้โปรตุเกสจึงต้องเน้นทั้งผลการแข่งขันและรูปแบบการเล่นที่ยอดเยี่ยมเพื่อสร้างความมั่นใจครับHoje vai ter que ter gol do Robozão, não tem jeito. Rafael Leão. Vai, agora cruzou. No, no, sítio. No, 25. amigável assim, ui, dos acontecimentos.
Rafael Leão defendeu aqui. Já completei minha página. Só uma. Ainda bem que era amistoso. Chuta. ในครึ่งแรกโปรตุเกสครองเกมได้เหนือกว่า แต่โชคร้ายที่ราฟาเอลเลอายิงชนเสาซ้ายหลังจากรับบอลจากโรนัลโดอย่างสวยงาม ก่อนหมดครึ่งแรกไม่นาน อารมณ์ของทั้งสองทีมก็ปะทุขึ้น หลังจากการแสดงพฤติกรรมรุนแรงทั้งราฟาเอลเลอาและอีวานโรมันของชิลีได้รับใบแดงโดยผู้เล่น10 คนต่อ 10 คน และการเปลี่ยนตัวถึง 7 คนของโปรตุเกสในครึ่งหลัง รวมถึงคริสเตียโนโรนัลโดและเบร์นาร์โดซิลวาเกมจึงเปิดกว้างและน่าตื่นเต้นในนาทีที่ 58 กอนซาโล เกเดสตัวสำรองทำประตูขึ้นนำ 1-0 หลังจากรับบอลทะลุช่องอย่างยอดเยี่ยมจากรูเบน เนเวสกัปตันทีมบรูโน่ เฟอร์นันเดสยิงประตูเพิ่มเป็น 2-0 ในนาทีที่ 75 ด้วยลูกยิงไกลสุดสวยอย่างไรก็ตามชิลีไม่ยอมแพ้และยิงประตูตีตื้นได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากลูกยิงด้วยเท้าซ้ายอันทรงพลังของลูคัส เซเปดาแต่สุดท้ายก็สายเกินไปสรุปเกมระดับนานาชาติที่ดุเดือดวุ่นวายและสุดยอดโปรตุเกสเอาชนะชิลีไปได้อย่างบุดหวิด 2-1 หลังจากเกมที่ดราม่าสุดๆเกมนี้เต็มไปด้วยการเปลี่ยนตัวผู้เล่นมากมายในครึ่งหลังและใบแดง2 ใบก่อนหมดครึ่งแรก